รายการ Anchor Kitchen นะคะรายการที่จะทำให้การทำครัวของคุณนั้นเป็นเรื่องง่ายค่ะและในวันนี้ค่ะเรายังอยู่กับสาวน้อยคนเก่งของเรานะคะนั่นคือเชฟบัวนั่นเองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะและเมนูในวันนี้นะคะมีหลากหลายมากเลยยิ่งสำหรับคนที่ชอบซุปคงจะชื่นชอบมากมีเมนูอะไรบ้างคะซุปเผ็ดซุปผักขมแล้วก็ซุปหอยลายค่ะรวมถึงนะคะยังมีอีกหนึ่งเมนูที่ทานคู่กันและอร่อยมากๆนั่นคือขนมปังอบสมุนไพรค่ะไปดูกันว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะคะนอกจากนี้ค่ะผลิตภัณฑ์หลักๆของเราเช่นเคยนะคะเราจะใช้นะคะตัวเนยนะคะของ Anchor และ UHT Culinary Cream นะคะของ Anchor เช่นเดียวกันอย่างแรกค่ะนั่นคือเราต้องเอาเนยมาบีก่อนค่ะใช้เยอะไหมเอ่ยก็เยอะค่ะเยอะพอสมควรนะคะแล้วแต่ว่าเราจะใช้ขนมปังเยอะแค่ไหนด้วยแล้วก็ใส่กระเทียมค่ะใส่กระเทียมลงไปคลุกให้เข้ากันใช่ไหมคะตัวนี้คือ Parsley ค่ะ Parsley นะคะThyme ค่ะใส่ใบไทม์ oregano ค่ะ oregano นะคะหลังจากนั้นค่ะก็คนให้เข้ากันจากนั้นเรามาหั่นขนมปังค่ะตัวขนมปังนี้จะใช้เป็นตัวขนมปังอะไรอะคะเป็นขนมปังฝรั่งเศสค่ะค่ะแล้วก็รู้สึกจะมีเป็นโฮลวีตด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะหนูเอามาเป็นออปชั่นเพิ่มเติมเพราะว่าบางคนรักสุขภาพประมาณ 7-8 ชิ้นค่ะแล้วแต่ว่าเราจะทามันเยอะขนาดไหนค่ะก็หั่นความหนาพอประมาณนะคะใครที่ชอบเนยเยอะๆก็ทาลงไปได้เลยนะคะมาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องเอาเข้าตู้อบแล้วค่ะตู้อบของเรานะคะจะตั้งไว้ที่อุณหภูมิประมาณ180 องศาค่ะในระหว่างที่เรารอนะคะเราไปเตรียมตัวทำซุป3อย่างค่ะเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะคุณผู้ชมซุปแรกที่จะทำคืออะไรคะซุปผักโขมค่ะมีส่วนผสมอะไรบ้างเอ่ยตอนนี้ให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะอันนี้ใส่เกลือนะคะอันนี้ค่ะรอน้ำเดือดสักแป๊บหนึ่งนะคะใกล้แล้วผักต้องลวกนานไหมแป๊บเดียวค่ะให้มันสลดเฉยๆค่ะน้ำเดือดแล้วค่ะผักผมที่ใช้ก็ซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ค่ะเบกกิ้งโซดาค่ะเพื่อฟูค่ะเพื่อจะให้เอาคลอโรฟิลในตัวผักเนี่ยออกมาเวลารับประทานจะได้ไม่ขมและหลังจากที่ผักผมสลดแล้วเราทำอะไรต่อคะเชฟหั่นเป็นชิ้นๆนะคะหั่นให้มันสะดวกเวลาแบบปั่นนะคะผัดเนยนะคะใส่กระเทียมและหัวหอมค่ะหัวหอมใหญ่นะคะจากนั้นเราใส่เครื่องปั่นเลยใส่เครื่องปั่นลงไปใส่สต๊อกลงไปเท่าไหร่คะประมาณ200ค่ะเราจะเอาให้มันละเอียดเลยนะคะแล้วก็ตั้งให้เดือดใช่ไหมคะนิดนึงค่ะแล้วก็ใส่ครีมที่เราใช้เป็น Anchor นะคะ UHT Culinary ดีน่าทานมากก็จะตั้งให้มันงวดนิดนึงค่ะจะได้ประมาณนี้ค่ะเวลาเย็นมันจะข้นกว่านี้ง่ายมากค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ซุปผักโขมของเรานะคะก็เสร็จไปแล้ว1เมนูต่อไปทำซุปอะไรคะเชฟซุปเห็ดค่ะลงมือได้เลยซุปเห็ดที่เตรียมไว้วันนี้นะคะของเราจะใช้ทั้งหมด4ชนิดด้วยกันเห็ดแต่เชฟก็บอกไว้แล้วว่าถ้าใครรักชอบเห็ดแบบไหนใช้เห็ดแบบนั้นได้เลยนะคะกี่ชนิดก็ได้ผัดเนยนะคะใส่กระเทียมหัวหอมค่ะหัวหอมใหญ่นะคะใส่เห็ดลงไปหมดเลยผัดนานไหมคะเชฟพอให้มันสลดค่ะสักครู่ค่ะใช้น้ำสต๊อก100 ml รอให้เห็ดมันนิ่มนิดนึงนะคะสังเกตได้ว่าซุปทำไม่ยากเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะใส่ครีม Anchor ของเรานะคะ
150 ml นั่นเองค่ะในการทำเชฟจะคนไปเรื่อยๆในระหว่างที่ใส่ตัวครีมด้วยชิมในระหว่างทำด้วยว่าใครจะชอบรสชาติเข้มข้นยังไงถ้าเกิดว่าซุปของเรายังข้นไม่พอทำไงได้คะก็เพิ่มครีมไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะยิ่งคุณชอบครีมอยู่แล้วนะคะใส่เข้าไปค่ะมันก็จะทำให้ซุปของคุณนั้นอร่อยมากขึ้นค่ะดูซิตอนนี้ค่ะกำลังงวดเลยปรุงรสนะคะเกลือพริกไทยคนให้ส่วนผสมเข้ากันนิดนึงนะคะเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมครีมทำให้ทุกอย่างมันดูข้นและสวยงามนะคะซุปเห็ดค่ะเรียบร้อยไปอีกหนึ่งซุปรวดเร็วทันใจมากและมาถึงขั้นตอนในการทำซุปสุดท้ายของเรานะคะนั่นคือซุปหอยลายค่ะเดี๋ยวนี้หอยลายจริงๆแล้วก็มีที่แกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปก็มีขายแล้วค่ะเราก็ใช้เหมือนเดิมนะคะน้ำสต๊อก100ค่ะแล้วก็ครีม150ค่ะผัดเนยหัวหอมค่ะหัวหอมใหญ่นะคะใส่กระเทียมแล้วก็เป็นหอยลายอะไรที่ช่วยดับคาวตัวหอยลายอะคะออนเนียนกับกาลิกค่ะจะใส่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนั้นเราใส่อะไรคะต้นกระเทียมค่ะต้นกระเทียมนะคะผัดลงไปค่ะผัดนะคะใส่ตัวครีมก่อนนะคะเพราะว่าจะได้รู้ปริมาณความข้นของมันนะคะน่าทานมากนะคะและน้ำสต๊อกนะคะหลายคนบอกว่าโอ้จะต้องมาเคี่ยวไก่เคี่ยวหมูหรือเปล่าไม่จำเป็นนะคะคุณสามารถใช้ซุปก้อนนะคะละลายต้มกับน้ำนะคะค่อยๆใส่ลงไปดูถึงความข้นมันด้วยนะคะปรุงรสนะคะเกลือพริกไทยหลีไฟให้อ่อนลงนะคะเพื่อที่ให้มันเริ่มงวดนะคะโอเคได้แล้วนะคะแล้วมันก็ค่อนข้างข้นและน่าทานมากเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับซุปหอยลายของเราไปดูกันนะคะว่าขนมปังอบสมุนไพรของเรามีหน้าตาน่าทานขนาดไหนค่ะสีน่ารับประทานมากและในวันนี้นะคะซุป3อย่างของเรานะคะและขนมปังอบสมุนไพรหน้าตาสวยงามมากน่าทานมากทานคู่กันอร่อยมากจริงๆค่ะต้องบอกว่าการทำครัวเป็นเรื่องง่ายแค่หยิบมือกับผลิตภัณฑ์ของแองเกอร์นั่นเองค่ะเจอกันนะคะในเมนูถัดไปค่ะบ๊ายบายมาซองเดอกาโต้จากความอร่อยในรสชาติเบเกอรี่ที่คุ้นเคยมาช้านานกว่า 20 ปีของร้านกาโต้มาสู่บรรยากาศที่สุดแสนทันสมัยในรูปแบบคอนเทมพอรารีวินเทจเมนูเบเกอรี่สุดอร่อยที่เพิ่มมากขึ้นพร้อมทั้งเมนูอาหารหลากหลายชนิดที่รับประกันในความอร่อยในรูปแบบของมาซองเดอกาโต้ร้านอาหารและเบเกอรี่สุดเก๋ในเครือกาโต้ซึ่งตอนนี้เปิดสาขาแรกที่สยามสแควร์หัวมุมถนนอังรีดูนังนอกเหนือจากให้บริการอาหารและเบเกอรี่สุดอร่อยแล้วตรงชั้น 2 ของร้านยังเปิดให้เป็นที่แสดงผลงานภาพเขียนของศิลปินรุ่นใหม่ไฟแรงอีกด้วยอย่าลืมแวะไปนะครับ